กรมอุตุเตือนฉบับที่1พายุโซนร้อนโคนีมีผลกระทบวันที่5ถึง7พฤศจิกายนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับกรมอุตุออกประกาศฉบับที่1แจ้งเตือนพายุโซนร้อนโคนีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีผลกระทบตั้งแต่วันที่5ถึง7พฤศจิกายน2563นี้2พฤศจิกายน2563พายุโซนร้อนโคนีบริเวณประเทศฟิลิปปินส์เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางแล้วโดยนางสาวกรระวีสิทธิชีวภาครองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยารักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุโซนร้อนโคนีพายุระดับ3บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีผลกระทบตั้งแต่วันที่5ถึง7พฤศจิกายน2563ฉบับที่1ลงวันที่2พฤศจิกายน2563เมื่อเวลา 04:00 น.วันนี้หรือวันที่2พฤศจิกายน2563พายุโซนร้อนโคนีบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ได้เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางแล้วโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ลัติจูด 14.5 องศาเหนือลองจิติจูด 119.5 องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ65กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ20กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะอ่อนกำลังลงก่อนเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่4ถึง5พฤศจิกายน2563ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีลมแรงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ1182ได้ตลอด24ชั่วโมง